สวัสดีครับผมเป็นซินโดมครับเย้วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการเล่นท่อนโซโล่นะครับเพลงเท่าที่มีนะครับผมซึ่งเพลงนี้ลดสายลงครึ่งเสียงนะครับและเล่นอยู่ในคีย์ B minor นะครับผมท่อนที่ผมมาแนะนำเนี่ยมันจะเป็นท่อนที่เล่นคู่8นะครับเจอคู่8จะคือเป็นคู่ประสานกับลายริทึมนะครับผมคู่ประสานคู่3เดี๋ยวลองดูกันเลยนะฮะตอนแรกนะครับก็จะเล่นเป็นคู่8นะครับคู่8ก็คือเล่นสาย3กับสาย5นะครับแล้วก็ตอนแรกดูนะครับเล่นที่ช่อง5นะครับเติร์นเติร์นแล้วก็มาช่อง4แล้วก็มาช่อง5แล้วก็มาช่องที่เนี่ยนะครับคราวนี้มาช่องที่10ครับดูนิ้วชี้เป็นหลักนะครับนะครับเดี๋ยวดูช้าๆไล่ไปนะครับเพราะว่าผมถ้าเล่นเป็นท่อนๆเนี่ยผมงงครับตรงนี้นะครับช่อง10และช่อง9ครับแล้วก็มาช่อง7ครับไหนนะครับพอเมื่อกี้มาช่องที่10ช่อง9แล้วก็มาช่อง7นะครับแล้วก็มาช่อง12นะครับแล้วกลับมาช่อง10เอาใหม่นะครับ10 9 7 12 10นะครับครึ่งแรกคือเป็นแล้วก็วนอีกรอบหนึ่งครับแล้วมาจบที่12นะครับตรงนี้แล้วก็เป็นเล่นโน้ตตึ๊ดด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 ึ๊ดก่อนเข้าท่อนพีฮุกนะฮะในรอบที่3นะครับก็จะเป็นอาจจะเป็นการซีเควนต์โน้ตนิดหน่อยนะครับก็คือไล่โน้ตย้อนกลับตอนแรกเล่นที่สาย2นะครับช่องที่10 10 8 7ครับแล้วก็8นะครับ10 8 7 8 7นะครับแล้วก็มาสาย3ที่ช่อง9สาย2ที่ช่อง7แล้วก็สาย3ที่ช่อง7และช่อง9ครับจะเป็นนะครับเดี๋ยวดูใหม่ทั้งท่อนนะครับช้าๆเลยนะฮะประมาณนี้นะครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับเย้